สวัสดีค่ะเด็กๆอนุบาล3ที่น่ารักทุกคนนะคะพบกับครูแก้วนะคะวันนี้นะคะครูแก้วก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเลขไทยแล้วก็เลขฮินดูอาราบิกเดี๋ยวเราจะมาฝึกเขียนกันนะคะตามครูแก้วมาเลยค่ะสวัสดีค่ะน้องๆพบกันอีกครั้งนะคะวันนี้เราจะมารู้จักกับตัวเลขไทยและตัวเลขฮินดูอาราบิกกันน้องๆพร้อมที่จะไปทำความรู้จักกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยเริ่มจาก0ได้เห็นหน้าตากันแล้วคราวนี้เรามาลองดูวิธีการเขียนเลข0ของเลขไทยและเลขฮินดูอาราบิกกันบ้างนะคะเลข0ของไทยสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะเลข0ฮินดูอาราบิกสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ1มาดูกันนะคะว่าเลข1เขียนอย่างไรเลข1ไทยสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะเลข1ฮินดูอาราบิกสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ2คนเก่งลองดูนะคะว่าเลข2เขียนอย่างไรเลข2ไทยสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะเลข2ฮินดูอาราบิกสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ3ถึงเลข3กันแล้วมาดูกันเลยนะคะว่าเขียนอย่างไรเลข3ไทยสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะเลข3ฮินดูอาราบิกสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ4เลข4เขียนอย่างไรนะเราไปดูกันนะคะเลข4ไทยมีวิธีเขียนแบบนี้ค่ะเลข4ฮินดูอาราบิกสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ5เลข5ไทยสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะเลข5ฮินดูอาราบิกสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะเล่นเกมสนุกกันแล้วเรามาต่อกันที่จำนวนต่อไปกันเลยนะคะซึ่งก็คือ6เลข6ไทยสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะเลข6ฮินดูอาราบิกสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ7เลข7ไทยสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะเลข7ฮินดูอาราบิกสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ8คนเก่งมาดูกันนะคะว่าเลข8ไทยสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ
เลข 8 ฮินดูอาราบิกสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ 9 เรามาถึงตัวเลขสุดท้ายกันแล้วนะคะ นั่นก็คือเลข 9 ไปดูกันเลยดีกว่าว่าเลข 9 เขามีวิธีการเขียนอย่างไร เลข 9 ไทยสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ เลข 9 ฮินดูอาราบิกสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเลขฮินดูอาราบิกแล้วก็เลขไทยกันไปแล้วครูแก้วก็มีงานมอบหมายให้เด็กๆทำนะคะ ให้เด็กๆเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกแล้วก็เลขไทยลงในสมุดนะคะ พร้อมกับวาดภาพเท่ากับจำนวนของตัวเลขที่เด็กๆเขียน แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม แล้วก็เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อข้างล่างในสมุดด้วยนะคะ